รอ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 แล้วก็หิวรอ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 ปึ้งลอยขึ้นมาข้างบนหล่นลงไปเป็นการอบจากด้านบนด้วยมั่วชิบเป๋งโอเคของอิตาลีก็เน้นกระเทียมนะครับฝรั่งเศสก็เน้นกระเทียมนะครับจะมีกลิ่นแบบเหมือนพริกหนุ่มพริกไม่รู้จะบอกยังไงกลิ่นแบบนั้นนะ wow. ไอกระทะที่มันเป็นทรงแบบทรงอ่างเนี้ยครับกลิ่นแปลกๆอ่ะกลิ่นแบบว่าชีวิตนี้ไม่เคยพบไม่เคยเจอครับสวัสดีค่ะเมกิดีซี่ก็มาอีกแล้วนะฮะก็ต้องอีซี่เข้าไว้สิครับไม่อีซี่ไม่ทำเพราะทำไม่เป็น ก็วันนี้ก็มีอะไรอ่ะวันนี้เป็นแบบแปลกประหลาดอีกแล้วนะฮะไม่เคยทำอีกเหมือนกันแต่ว่าด้วยสมองอันแบบมีประจุไฟฟ้าเยอะเนี่ยแหละครับ คิดว่ามันน่าจะเวิร์กอ่ะสิ่งที่จะทำวันนี้มันน่าจะเวิร์กอ่ะลองดูนะวันนี้มีส่วนผสมคือมีเนื้อปลานะครับมีกระเทียมนะครับซอยแล้วก็มีเต้าหู้แล้วก็ใช้เป็นพริกหยวกนะครับใบกะเพราเล็กน้อยเหลือเศษๆแบบใบแบบเน่าๆทิ้งไปอะไรเงี้ยแล้วเหลืออยู่แค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยใช้แม่งเลยแล้วก็มีวันนี้ใช้เป็นน้ำจิ้มแจ่วอีสานนะครับวันนี้เดี๋ยวจะลองเหยาะไอ้เจ้านี้ไปด้วยนะครับก็คือดีวัว wow. ตอนนี้เขากำลังมีแคมเปญเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคนอีสานนี่ขาดไม่ได้ใส่ออมใส่แกงใส่นู่นใส่นี่เปรียบเสมือนเป็นผงชูรสของทางฝั่งอีสานเขาเลยทีเดียวใส่น้ำมันนะฮะนิดเดียวพอให้แบบว่าปลาไม่ติดกระทะเนาะเป็นนักเข้าใจนะวันนี้ใช้กระทะรูปทรงแบบไม่ใช่เป็นแบบครัวจีนเห็นไหมเป็นแบบครัวฝรั่งอันนี้ไปเรื่อยมีอะไรก็ใช้อย่างนั้นแหละครับแต่เราต้องการตูดกระทะกว้างนิดนึงนะให้ความร้อนก็แผ่ทั่วถึงนะครับหมายความว่าไอกระทะที่มันเป็นทรงแบบทรงอ่างเนี้ยครับความร้อนมันจะเป็นเหมือนแบบรุนแรงตรงกลางแล้วก็ไปกริลด้านข้างส่วนอาหารแบบฝรั่งที่เป็นเสมือนคล้ายๆแบบกระทะเอาไว้สำหรับย่างเนี่ยตูดกว้างนิดนึงเพราะต้องการความร้อนที่แผ่กระจายในวงกว้างนะครับเอาละเขาเรียกคำความหอมหวนให้กับอาหารของเราด้วยกระเทียมนะคะทำไมต้องใช้กระเทียมตลอดมันเป็นสูตรของทุกประเทศทั่วโลกเลยนะฝรั่งเศสก็ต้องมีกระเทียมนะครับผมเพียงแต่กระเทียมของเราเนี่ยเป็นฝอยหน่อยของเขาเป็นแว่นๆเป็นแผ่นๆนะโอเคของอิตาลีก็เน้นกระเทียมนะครับฝรั่งเศสก็เน้นกระเทียมนะครับจริงๆแล้วกระเทียมเนี่ยใช้กันทุกที่ทั่วโลกอะครับเอาเนื้อปลาลงไปนี่วางแล้วสิ่งที่เราจะวางต่อไปคืออะไรฮ่าอันนี้ใช้ไฟอ่อนก่อนนะครับอย่าพึ่งไฟแรงเพราะไม่งั้นเราเนื้อเนี่ยมันจะแห้งติดกระทะไปเลยนะครับเอานี้ลงไปเลยครับเต้าหู้เหลืองเนี่ยแหละครับเราใช้ไฟอ่อนนะฮะเพิ่มไฟได้แล้วเป็นประมาณสักอันนี้เป็นแบบไฟฟ้าก็ประมาณ1,200นะโรยทุกอย่างโรยผักเผือกโรยครับน้ำจิ้มโรยน้ำจิ้มแจ่วอีสานนะครับเหยาะนี้ลงไปนิดนึงดีกว่าจบใส่เค็มนิดหน่อยนะครับโรยลงไปตัดน้ำตาลนิดนึงสิ่งที่เราจะทำนะครับมันก็คือใช้วิธีให้เขาค่อยๆไปด้วยการครอบฝาไว้แบบนี้ครอบฝาไว้ไม่เป็นไรครอบฝาไว้เพื่อให้ไอ้น้ำนะครับปึ้งลอยขึ้นมาข้างบนหล่นลงไปเป็นการอบจากด้านบนด้วยมั่วชิบเป๋ง มั่วไปเรื่อยเปื่อยสุญญาเฮ้ยว่าไปมันก็ได้มาหลายเมนูแล้วนะเห็นไหมมันจะเริ่มมีไอ้น้ำขึ้นเห็นไหมครับใช้ความร้อนอยู่ระดับปานกลางนะไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปครับกลิ่นแปลกๆอ่ะกลิ่นแบบว่าชีวิตนี้ไม่เคยพบไม่เคยเจอครับเฮ้ยแต่มันก็เป็นอาหารที่มันต้องลองอะทุกอย่างต้องลองอะครับกลัวอะไรครับมันมีกลิ่นแบบบอกไม่ถูกอะแต่มันน่าอร่อยอะหอมอะกลิ่นพริกหยวกครับมันจะมีเคยทานเคยดมกลิ่นพริกหยวกเวลาที่เราผ่ามาไหมมันจะมีกลิ่นแบบเหมือนพริกหนุ่มอะพริกไม่รู้จะบอกยังไง
กลิ่นแบบนั้นนะ wow. แล้วก็ผสมกับเจ้าน้ำจิ้มแจ่วนี่แจ๋วว่ะเนื้อปลาเริ่มดีขึ้นแล้วเราดูจากอะไรเต้าหู้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ถือได้ว่าสุกแล้วไหมเต้าหู้เนี้ยสุกแล้วไหมมันนึ่งมาแล้วนะครับเราแค่มาปรุงทำอาหารปรุงรสให้น้ำซอสมันเข้าไปในเนื้อเต้าหู้นะครับแล้วก็เนื้อปลาสุกถือว่าเป็นใช้ได้รอแล้วก็หิวรอเมนูประมาณออกนึ่งๆนี้นี่เบื่อนะเบื่อการรอแต่ว่าคุ้มค่าเราจะมาดูกันสิว่าผลออกมาเป็นเช่นไรโอ้โหหอมว่าอันนี้เดี๋ยวสุพินดาจะต้องมาชิมนะจ๊ะเพราะว่าของแปลกสำหรับบ้านวันนี้นะครับแซ่บเหมือนเดิมครับโรยผักกะเพราให้กลิ่นหอมนะครับเรามีอยู่นิดหน่อยแค่นั้นเองไม่เป็นไรนี่มันจะเหมือนผัดเผ็ดเลยนะแต่มันเป็นผัดเผ็ดจากน้ำจิ้มแจ่วครับแล้วเราเหยาะดีวัวไปนิดหน่อยเนี่ยโอ้โหเฮ้ยจบปิดเดี๋ยวจะให้คุณสุพินดาชิมนะครับเพื่อจะดูว่ารสชาติก็บอกแล้วว่าหอมกลิ่นเป็นไงครับกลิ่นหอมแบบไม่เหมือนเผ็ดไม่เหมือนแกงเผ็ดจะบอกว่าหอมเหมือนน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนน้ำพริกเหมือนน้ำพริกเผาหอมแบบบ้านๆเนี่ยอย่าทำหน้าเวอร์เดี๋ยวเขาดูด่าอย่าสิเดี๋ยวคนดูด่ารสชาติไม่บ้านนะจริงเหรออร่อยเฮ้ยจริงทานกับข้าวได้มันนัวมากเลยกลมกล่อมแล้วชื่ออะไรดีใส่น้ำจิ้มแจ่วสองเกลือเจอแจ่วจ้าสองเกลือเจอแจ่วนะจ๊ะนี่ครับคือมันอร่อยจริงนั้นอันนี้คือทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่ากินกับข้าวต้มมาได้แน่นอนอยู่แล้วโอ้โหวันนี้ได้สูตรที่เขาเรียกเมนูที่ประหลาดแต่ว่าถือว่าสำเร็จนะเพราะว่ามันออกมารสชาติอร่อยมากๆนะครับอยากให้ทุกท่านลองพิสูจน์นะครับด้วยตัวคุณเองหาง่ายสั่งซื้อสินค้าในราคาไม่แพงด้วยนะครับอยู่ที่มีลิงก์อยู่ข้างใต้แล้วขอบคุณมากที่ติดตามชมนะเสมอๆนะครับขอบคุณจริงๆไม่รู้จะบอกว่าอย่างไรคำขอบคุณนี้ไม่รู้จะหาคำไหนมาแทนดังนั้นใครที่รู้สึกอยากจะสนับสนุนเราหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นง่ายมากครับสั่งซื้อสินค้าไปไว้ที่บ้านของคุณถือว่าได้ช่วยเราแล้วกดไลค์กดแชร์ไม่แชร์ไม่เป็นไรไลค์ไว้คอมเมนต์ไว้สักนิดนึงแค่นี้ก็ถือว่าช่วยแล้วครับขอบคุณสุดๆเลยพระเจ้าอวยพรนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดๆก็แล้วแต่นะครับจะอยู่เคียงข้างกันไปเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับอร่อยถือได้ว่าสำเร็จนะเห็นไหมหน้าตาก็น่ากินด้วยล่ะหอมด้วยล่ะไปกินกันเถอะ